you
อ
mổ má ngọt hay nghe thì đừng hay cho nó lấy đúc đi mau
เลี้ยวเข้าหน่อยได้นะเองผมงัดไม่ขึ้น ทราบครับงัดไปครับถ้าเก่งเอามือข้างหนึ่งมาดึงผ้าคลุมหัวออกอยู่ทุกข้างได้ไหมไม่โตนะแต่ มันรกนะผมสะบัดหัวอยู่เดินแล้วออกไหมครับไม่ออกนะเองกองไหนกองนี้บ้างจับหญ้าถอนหญ้าถอนขึ้นแล้วนี่ถอนดึงหญ้ามันยังไม่หมดโอ้ยอยู่ไกลอยู่ข้างหลังนี่เลยบิดถอนหญ้าลึกไหมนะเอง เห็นไหมผมไม่มั่นใจไม่เนี่ยแค่นี้ครับฮะไม่พายลงไหมผมกลัวกบใช่ไหมใช่ลองเอาขาขวาดูก่อนครับขาขวาดูก่อนไม่ถึงเลยถึงเอวอะต่ำกว่าเอวเหรอฮะเยี่ยมเห็นไหมเฮ้ยหูตรงขาผมคืนทันนะมันดึงอยู่ใช่ไหมไม่ดึงแต่ผมจะคืนทันไม่คืนเนี่ยไม่คืนนะเบ้ใหญ่แว่นเป็นไงคว้าไม่ได้สวิงถอนอย่างเดียวครับมันพันอะไรอยู่รู้ไหมสนุกจังเลยอุ้ยระวังครับโอ้โหสุดยอดเฮ้ยถ้าเอาผมลงเนี่ยนี่ผมเครื่องเลยคลิปนี้สุดยอดขอโทษอีกนะเดี๋ยวมันตายแน่นี่นะครับช่วยคาเบรกผมนิดนึงนะแล้วคุณจะจำทิปผมไปอีกนานเลยไหนเล็กนี่มันไซส์9แล้วเนี่ยเหยื่ออยู่กับปลานี่ครับเอาแล้วนักเก่งจับปลาขึ้นมาได้ไงเหยื่อขาดอะผมฝีมือไหม สุดยอดขึ้นหัวเราตรงๆเนี่ยขึ้นง่ายกว่าขึ้นหัวเราด้านตรงขึ้นหน้าตรงเลยผมสารภาพอย่างได้มาว่าผมไม่มีแรงแล้ว ต้องมีครับโอ้นี่มันไซส์9ไซส์10แล้วเนี่ยอย่างนั้นแหละครับขึ้นทันนั่นแหละ
สวัสดีแก่งกระจาน สุดยอด เล็ดที่ไหน โอ้เคยมีคนลงไปงมมันไหมนะเอ คนแรกในชีวิตเลยครับ จะบอกว่าผมทำบ่อยนะ สุดยอด มันไปพันไอโคนกิ่งเหมือนกิ่งสโหนใหญ่อ่ะ อ่าฮะ มันจะแข็งมากเลยยังไงหักไงก็ไม่ออกนะเอ ตอนนั้นเก่งกว่าด้วยฝีมือล้วนๆ ใครจะไปเชื่อที่ดับลงมือเอามาเลยนะเนี่ย นะเอช่วยเปิดเอากล้องในกระเป๋าให้หน่อยครับเอ ได้เดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งนะถ่ายภาพนิ่งนักเก่งเอาจุ่มน้ำครับแขว่งน้ำถ้ามันจะไปก็ช่างมันแต่ต้องแขว่งน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะจิบเรียกมันเอง มัน ครับ ไปแล้วนะเอมันเฟรช เข้าใจ มากเลยรู้สึกได้เลยกับตัวเลย นั่นแหละค่อยๆลูบค่อยๆปล่อยเล่นกับมันก่อน สีสวยมากเลยอ่ะบ๊ายบายขอบคุณครับกลับบ้านนะปะ สุดยอด แล้วเมียจะรู้ไหมเนี่ยว่าหนีมาตกปลาเนี่ย